ก็เดี๋ยวผมจะลุยตีกระดีต่อนะครับเดี๋ยวมาลองต่อกระดีจะเต็มตอนนี้จะขายเปล่าเนี่ยมาอยู่ข้างนอกเนี่ยโดนครับโดนแล้วให้ตายเถอะพอไหมเนี่ยก็ตีไปตีมาครับโอ้โหตัวนี้ผอมครับดูครับมันเพียวเลยก็เดี๋ยวปลดก่อนนะครับปลดปล่อยคือตอนเนี้ยเข้าสู่หน้าหนาวครับลมมันแรงมากก็เลยหันมาหาตีเหยื่อใต้น้ำกันนะลมแรงขึ้นแรงครับปลาเห็นเหยื่อยากถ้าเป็นเหยื่อลอยครับแต่ว่าถ้าเป็นเหยื่อใต้น้ำก็ปกตินะครับคือข้อดีของลมแรงก็หันมาตีเหยื่อใต้น้ำครับโอกาสที่จะได้ปลาเนี่ยครับก็จะเยอะกว่าพวกเหยื่อลอยครับมันผอมนะครับถ้ามันไม่ผอมก็จะเสร็จผมไปแล้วปล่อยไปครับโอเคครับก็นี่ครับกระดีจะเต็มนะครับเหยื่อใต้น้ำติดไว้นะครับได้เรื่องเลยโอเคครับใช้งานก็ถ้าเป็นหมายโล่งๆแบบนี้นะโล่งๆเราสามารถขอบพื้นได้ก็ลากครับกอมาหยุดครับกอหยุดครับเคาะถึงพื้นดินเลยแน่นอนมากครับโอเคครับกระดีจะเต็มครับสุดยอดครับผม